ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุนเล่าให้ฟังครับถ้าชอบโปรดกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ฟังต่อไปครับขอบคุณครับปัญหาเพื่อนบ้านต่อประเทศไทยจากการขยายอำนาจของจีนเกิดสภาวะคลื่นมนุษย์จากสปป.ลาวและเขมรทะลักเข้าสู่ประเทศไทย 99% นั้นเป็นแรงงานเถื่อนที่เข้าเมืองแบบผิดกฎหมายทั้งหมดสาเหตุนั้นเกิดจากความอดอยากและทุกข์ยากของผู้คนในสองประเทศนี้ที่ตกงานและค่าครองชีพที่สูงในประเทศค่าแรงนั้นไม่สมดุลกับค่าใช้จ่ายซึ่งเป็นผลมาจากนโยบายการบริหารที่ผิดพลาดของผู้นำลาวและเขมรแต่ผู้นำสองประเทศนี้กลับโทษประเทศไทยว่าเป็นต้นเหตุทำให้เงินของลาวและค่าเงินของเขมรนั้นอ่อนค่าลงอย่างมากเพราะสกุลเงินบาทของไทยแข็งค่าขึ้นมากๆด้วยดังนั้นคนไทยควรตระหนักรู้เอาไว้ว่าไม่ว่าประเทศเพื่อนบ้านที่ปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์หรือปกครองในระบอบเผด็จการทางการเมืองผู้นำเหล่านี้จะไม่ยอมโทษตนเองและจะไม่ยอมรับว่าเกิดการบริหารที่ผิดพลาดของตนเองอย่างเด็ดขาดมีแต่จะโบยหาเรื่องให้คนอื่นหรือโทษประเทศที่เขาพัฒนาและบริหารประเทศได้ดีกว่าตนอยู่เสมอเพื่อหลอกลวงประชาชนของตนอยู่แบบนี้ตลอดไปสีจิ้นผิงก็เช่นเดียวกันในฐานะผู้นำการปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์จากนโยบายกลืนชาติของคนอื่นแล้วก็ใช้คนจีนเข้ามาปกครองประเทศที่ตกเป็นเบี้ยล่างที่ติดหนี้จีนโดยมีเป้าหมายก็คือใช้คนในประเทศนั้นเป็นแรงงานชั้นต่ำในภาคอุตสาหกรรมและการเกษตรแล้วใช้สกุลเงินหยวนเดินหมากเกมทางการเมืองเพื่อแข่งขันกับสหรัฐอเมริกาโดยมีเป้าหมายเดียวกันก็คือสามารถผลิตสกุลเงินหยวนออกมาใช้ได้อย่างไม่จำกัดและใช้สกุลเงินหยวนเป็นผู้กำหนดเศรษฐกิจไปทั่วโลกเหมือนที่สหรัฐอเมริกาเคยทำอยู่ในปัจจุบันนั่นเองแต่สีจิ้นผิงคงลืมไปว่ายุคของประธานเหมาเจ๋อตงนั้นกำลังจะกลับคืนมาอีกครั้งในขณะที่สีจิ้นผิงกำลังหลงอยู่ในภาพของโลกอนาคตที่ไม่มีทางเกิดขึ้นได้จริงการลอกเลียนแบบการปั๊มธนบัตรเงินหยวนออกมาอย่างฟุ่มเฟือยเพื่อใช้ในการสร้างฐานและการแผ่ขยายอำนาจของจีนลงมาสู่ภูมิภาคในอาเซียนและในเอเชียตอนกลางและภายในประเทศของตนเองนั้นกลับมีรูโบขนาดใหญ่จีนก็ยังคงพึ่งพาการนำเข้าสินค้าบริโภคอยู่เป็นจำนวนมากและผู้คนใน23มณฑลของจีนนั้นกลับมีค่าเฉลี่ยรายได้ต่อหัวอยู่แค่ 54,000 บาทต่อปีหรือคิดเป็นต่อเดือนก็แค่ 4,500 บาทเท่านั้นและสีจิ้นผิงยังต้องมาแบกรับปัญหาของสปป.ลาวกับเขมรอีกในอนาคตสีจิ้นผิงมองแค่ภาพการเริ่มล่มสลายลงของเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาที่มีสาเหตุก็มาจากการปั๊มธนบัตรสกุลเงินดอลลาร์ออกมาใช้มากจนเกินไปในหลายปีที่ผ่านมาจากการเข้าไปแทรกแซงทางการเมืองของหลายประเทศนั่นเองสหรัฐอเมริกาก็หลงลืมไปว่ายุคล่าอาณานิคมทางเศรษฐกิจของโลกนั้นมันได้ล้าสมัยไปเสียแล้วเพราะปัจจุบันเทคโนโลยีที่ทันสมัยต่างๆนั้นสหรัฐอเมริกาไม่ได้เป็นผู้ผูกขาดแต่เพียงผู้เดียวอีกแล้วและสหรัฐอเมริกาก็ยังเป็นประเทศเดียวที่เสียดุลการค้าในเรื่องการนำเข้าอาหารมากที่สุดในโลกอีกด้วยและสีจิ้นผิงของจีนก็กำลังดำเนินตามรอยของสหรัฐอเมริกาอยู่ในปัจจุบันนั่นเองสหรัฐอเมริกาเข้าแทรกแซงการเมืองของประเทศไหนประเทศนั้นก็มักจะเกิดปัญหาความขัดแย้งที่รุนแรงต่อกันและสุดท้ายสหรัฐอเมริกาก็เลือกที่จะใช้อาวุธเข้าเข็นฆ่ากันเองของประเทศนั้นๆดังที่เราเคยเห็นกันมาแล้วในขณะเดียวกันที่จีนก็เข้าแทรกแซงทางการเมืองของประเทศไหนประเทศนั้นก็มักจะประสบปัญหาเกิดความทุกข์ยากและอดอยากขึ้นอย่างรุนแรงจนทำให้ผู้นำประเทศนั้นๆไม่สามารถที่จะบริหารให้คนในชาติมีชีวิตที่ดีขึ้นได้และสุดท้ายจีนก็ปล่อยให้ประเทศเหล่านั้นต้องเผชิญชะตากรรมกันเองในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็จะถอนกำลังทหารออกไปหมดเมื่อประเทศนั้นๆได้ผุพังทลายลงไปแล้ว
และก็ไม่สามารถฟื้นฟูเศรษฐกิจขึ้นมาได้อีกแถมยังทิ้งความขัดแย้งทางการเมืองให้ประเทศนั้นๆยังคงเข็นฆ่ากันเองต่อไปแบบไม่มีที่สิ้นสุดลงในสภาวะการกลืนกินประเทศในภูมิภาคอาเซียนของจีนเช่นในปัจจุบันนี้เราจึงได้เห็นภาพของคลื่นมนุษย์เป็นจำนวนมากที่เดินทางเข้ามาสู่ประเทศไทยทั้งสปป.ลาวเขมรและเมียนมาที่คาดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า2 ล้านคนในปีนี้ซึ่งปัญหาทั้งหมดก็คือความอดอยากและทุกข์ยากจากการบริหารและการวางแผนผิดพลาดตั้งแต่ต้นน้ำนั่นก็คือประเทศจีนและปลายน้ำก็คือความล้มเหลวของผู้นำประเทศเหล่านี้ปัญหาความอดอยากก็จะเริ่มทวีคูณขึ้นมากกว่าผู้คนจะเกรงกลัวเรื่องภัยของสงครามมีประชากรโลกมากกว่า 70% ที่กำลังเผชิญกับความอดอยากในขณะที่อีก 30% ก็กำลังเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจที่เสื่อมถอยลงของโลกรวมไปถึงภัยคุกคามจากเชื้อโรคและภัยพิบัติธรรมชาติต่อให้จีนได้ปกครองสปป.ลาวเขมรและเมียนมาสีจิ้นผิงก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาความอดอยากของคนในประเทศเหล่านี้ได้เมื่อโลกกำลังถูกแบ่งออกเป็น2 ขั้วและจะเข้าสู่สภาวะการขาดหายไปของแรงงานที่มีคุณภาพในขณะที่อุตสาหกรรมทางหุ่นยนต์ก็ไม่สามารถที่จะตอบสนองเรื่องความอดอยากของมนุษย์โลกเป็นจำนวนมากได้เมื่อคนลาวเขมรและเมียนมาได้หนีออกจากประเทศจนหมดต่อให้จีนมีนโยบายเข้ามาลงทุนในประเทศเหล่านี้ก็ไม่มีแรงงานที่มีฝีมือที่จะไปสร้างฝันให้กับจีนได้ต่อให้จีนนำคนจีนมาขยายเผ่าพันธุ์ในประเทศเหล่านี้ก็จะต้องใช้เวลานานถึง300 ปีกว่าที่จีนนั้นจะสร้างมณฑลให้ดูดีขึ้นมาได้เหมือนกับมณฑลต่างๆในประเทศจีนเมื่อถึงตอนนั้นสีจิ้นผิงก็คงตายไปแล้วและก็ไม่รู้ว่าคนที่สืบทอดอำนาจต่อจากเขาจะสามารถบริหารมณฑลที่สีจิ้นผิงยึดมาได้หรือไม่จากชาติและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันสุดขั้วเหมือนในศรีลังกาทิเบตและปากีสถานที่ไม่มีแม้แต่คนจีนสักคนที่อยากจะเข้ามาเผยแพร่เผ่าพันธุ์และเริ่มต้นทำธุรกิจในประเทศที่ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของมณฑลจีนที่สีจิ้นผิงยึดมาได้เพราะความเป็นอยู่และอารยธรรมนั้นมันต่างกันแบบสุดกู่นั่นเองสิ่งนี้จึงชี้ให้เห็นว่าต่อให้สีจิ้นผิงยึดเอาประเทศทั้งโลกมาเป็นของตนเองได้แต่วัฒนธรรมและความเป็นอยู่ของแต่ละประเทศเหล่านั้นล้วนเป็นอันตรายและสร้างความอึดอัดใจต่อคนจีนที่จะเข้ามาลงทุนสร้างเมืองขึ้นมาใหม่ทั้งสิ้นความผิดพลาดนิดเดียวภาษาและชาติพันธุ์ก็สามารถสร้างความขัดแย้งที่รุนแรงต่อกันได้ตลอดเวลาสำหรับประเทศไทยแล้วการดำเนินนโยบายที่เด็ดขาดต่อแรงงานที่ผิดกฎหมายรวมไปถึงเจ้าหน้าที่รัฐที่ได้ผลประโยชน์ร่วมกับเจ้าของกิจการที่จ้างแรงงานเถื่อนรัฐบาลต้องจัดการอย่างเร่งด่วนรวมไปถึงการสำรวจแรงงานเถื่อนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดงโดยไม่ต้องไปสนใจองค์กรใดๆทั้งสิ้นที่ปัจจุบันองค์กรเหล่านี้ก็ได้เสื่อมโทรมลงไปหมดแล้วหลังจากที่โลกได้ถูกแบ่งออกเป็น2 ขั้วแล้วอย่างชัดเจนรัฐนั้นต้องผลักดันแรงงานเหล่านี้ให้ออกจากประเทศไปให้หมดให้เหลือแต่แรงงานที่ถูกกฎหมายเท่านั้นและรัฐก็ควรจะหันมาสนใจแรงงานไทยในประเทศเป็นอันดับแรกทั้งค่าจ้างสวัสดิการของคนในชาติส่วนแรงงานต่างชาติก็จัดให้ไปอยู่อีกประเภทที่แรงงานไทยไม่ทำและก็ต้องทำให้ชัดเจนและถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นด้วยเราจำเป็นที่จะต้องผลักดันให้คนเหล่านี้กลับภูมิลำเนาของเขาเพื่อให้คนเหล่านี้กลับไปต่อต้านกดดันผู้นำของเขาเองเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากน้ำมือของพวกเขากันเองไม่ใช่รัฐบาลไทยที่จะต้องมาแบกรับปัญหาของผู้นำประเทศเหล่านั้นที่ยังคงทำตัวสุขสบายไม่ร้อนไม่หนาวไม่สนใจปากท้องของประชาชนตนเองคอยรับแต่ผลประโยชน์ที่จะเข้ากระเป๋าตนและพวกพ้องของตนและใช้ประเทศไทยคอยเลี้ยงดูคนของประเทศที่มีแต่ผู้นำที่คอยแต่จะหักหลังและทรยศต่อคนในแผ่นดินสยามด้วยโดยเฉพาะแรงงานเขมรทั้งมาแบบถูกต้องหรือผิดกฎหมายถึงเวลาแล้วที่รัฐบาลไทยกับเจ้าของกิจการไทยต้องผลักดันให้คนในประเทศนี้ให้ออกจากแผ่นดินสยามไปให้หมดและควรจะทดแทนด้วยแรงงานที่เข้ามาแบบถูกต้องจากประเทศอื่นแทนปัจจุบันวัยรุ่นเขมรที่เกิดจากแรงงานเถื่อนจากเด็ก
ก็เริ่มโตเป็นหนุ่มซึ่งกลุ่มเยาวชนเขมรพวกนี้ก็กำลังสร้างปัญหาในแผ่นดินไทยกันมากขึ้นเรื่อยๆทั้งยาเสพติดไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายพ่อแม่มีนายทุนหนุนหลังเพราะอยู่ในประเทศไทยแบบผิดกฎหมายกันมานานจนคนพวกนี้หลงเข้าใจผิดคิดว่าแผ่นดินไทยนั้นเป็นของตนเองอยู่อาศัยในแผ่นดินไทยมานานแต่ก็ยังคอยเสี่ยมสอนลูกหลานให้เกลียดแค้นแผ่นดินไทยมาโดยตลอดจากประวัติศาสตร์ความเชื่อที่ผิดจากปากของฮุนเซนนั่นเองจากบทความที่เล่าให้ฟังไปแล้วนี้ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่ารัฐบาลของเราหรือเจ้าหน้าที่ของเราในปัจจุบันควรจะผลักดันกันแบบจริงจังเพื่อปกป้องผลประโยชน์และแผ่นดินของไทยเอาไว้แล้วท่านผู้ฟังล่ะครับท่านมีความคิดเห็นเป็นประการใดโปรดแชร์ไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุนเล่าให้ฟังมาโดยตลอดครับขอให้ท่านผู้ฟังมีสุขภาพที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองสมปรารถนาทุกประการเลยนะครับขอบคุณครับ